Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Conversational expressions for daily life with pronunciation and tones. Basic reaction. Exactly. ใช่เลย ใช่เลย Exactly. ใช่เลย Not really. ไม่ใช่ ไม่ใช่ Not really. ไม่ใช่ I see. อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว I see. อ๋อ เข้าใจแล้ว Really? จริงเหรอ จริงเหรอ Really? จริงเหรอ Really? เหรอ เหรอ Really? เหรอ Right? ใช่ไหม ใช่ไหม Right? ใช่ไหม Okay. ก็ได้ ก็ได้ Okay. ก็ได้ Up to you. แล้วแต่ แล้วแต่ Up to you. แล้วแต่ It's okay. ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร It's okay. ไม่เป็นไร Not sure. ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ Not sure. ไม่แน่ใจ I think so. คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ I think so. คิดว่าใช่ Probably. น่าจะใช่ น่าจะใช่ Probably. น่าจะใช่ Maybe. อาจจะ อาจจะ Maybe. อาจจะ Maybe yes. ได้มั้ง ได้มั้ง Maybe yes. ได้มั้ง I don't know either. ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน I don't know either. ไม่รู้เหมือนกัน Fine, let's do that. เอางั้นก็ได้ เอางั้นก็ได้ Fine, let's do that. เอางั้นก็ได้ That's true. ก็จริงนะ ก็จริงนะ That's true. ก็จริงนะ Totally agree. ใช่เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ Totally agree. ใช่เลยอ่ะ Sounds good. โอเคเลย โอเคเลย Sounds good. โอเคเลย Better not. ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า Better not. ไม่เอาดีกว่า Request ask. Can you help me? ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยได้ไหม Can you help me? ช่วยหน่อยได้ไหม Excuse me, polite request. รบกวนหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับ Excuse me, polite request. รบกวนหน่อยครับ
A bit more please. ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย A bit more please. ขออีกหน่อย Like this please. ขอแบบนี้ ขอแบบนี้ Like this please. ขอแบบนี้ I'll take this. เอาอันนี้ เอาอันนี้ I'll take this. เอาอันนี้ Not this. ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้ Not this. ไม่เอาอันนี้ Can I change it? เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม Can I change it? เปลี่ยนได้ไหม Can we redo it? เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหม Can we redo it? เอาใหม่ได้ไหม Give me a moment. ขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อย Give me a moment. ขอเวลาหน่อย Wait a moment. รอสักครู่ รอสักครู่ Wait a moment. รอสักครู่ Can you go slower? ช้าหน่อยได้ไหม ช้าหน่อยได้ไหม Can you go slower? ช้าหน่อยได้ไหม Say that again, please. พูดอีกทีได้ไหม พูดอีกทีได้ไหม Say that again, please. พูดอีกทีได้ไหม Please explain. อธิบายหน่อย อธิบายหน่อย Please explain. อธิบายหน่อย Try it out. ลองดูหน่อย ลองดูหน่อย Try it out. ลองดูหน่อย Please check. ช่วยดูให้หน่อย ช่วยดูให้หน่อย Please check. ช่วยดูให้หน่อย Let me think. ขอคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อน Let me think. ขอคิดดูก่อน Let me ask. ขอถามหน่อย ขอถามหน่อย Let me ask. ขอถามหน่อย Please do it. ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย Please do it. ทำให้หน่อย Simple, please. เอาแบบง่ายๆ เอาแบบง่าย Simple, please. ๆ เอาแบบง่าย Quickly, please. ๆ เอาเร็วๆ เอาเร็ว Quickly, please. ๆ เอาเร็ว Emotional expression. Very good. ๆ ดีมาก ดีมาก Very good. ดีมาก Very bad. แย่มาก แย่มาก Very bad. แย่มาก So tired. เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง So tired. เหนื่อยจัง Very sleepy. ง่วงมาก ง่วงมาก Very sleepy. ง่วงมาก I'm hungry. หิวแล้ว หิวแล้ว I'm hungry.
หิวแล้ว I'm full. อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว I'm full. อิ่มแล้ว So bored. เบื่อจัง เบื่อจัง So bored. เบื่อจัง Very fun. สนุกมาก สนุกมาก Very fun. สนุกมาก Funny. ตลกดี ตลกดี Funny. ตลกดี So cute. น่ารักจัง น่ารักจัง So cute. น่ารักจัง Wow. โอ้โห โอ้โห Wow. โอ้โห Really? จริงดิ จริงดิ Really? จริงดิ So intense. โหดมาก โหดมาก So intense. โหดมาก Interesting. แปลกดี แปลกดี Interesting. แปลกดี So happy. ดีใจจัง ดีใจจัง So happy. ดีใจจัง Sad. เสียใจ เสียใจ Sad. เสียใจ Scared. กลัวจัง กลัวจัง Scared. กลัวจัง Excited. ตื่นเต้น ตื่นเต้น Excited. ตื่นเต้น Dress. เครียดจัง เครียดจัง Dress. เครียดจัง Relieved. โล่งเลย โล่งเลย Relieved. โล่งเลย Conversational expressions for daily life with pronunciation and tones.